สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่5เดือน6ปี2022นะคะ อยู่กับพี่อ้อนะคะ แล้วก็แพสวัทสดีนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวค่ะเริ่มงานเลยนะคะ ตอบคุณนิดโลโซก่อนนะคะ ถามว่าปลาเก๋าโรคเก๋าค่ะ กินปลาอะไรได้บ้างนะคะ มีทานปลากดได้ไหมปลาเขาได้ไหมปลาสวายได้ไหมคะ ค่ะโอเคก็จริงๆเกาต์เนี่ยก็คือจะอยู่ในอาหารที่มีพิวรีนสูงนะคะซึ่งแต่เนี่ยเราก็จะเคยชินว่าพิวรีนเนี่ยจะอยู่เยอะสัตว์ปีกหรือว่าปลากลุ่มที่แบบไม่มีเกล็ดบ้างอย่างที่คนไข้ถามมาก็คืออารมณ์แบบปลาสวายปลากดปลาดุกปลาที่แบบไม่มีเกล็ดเนาะคือถามว่ามันมีพิวรีนมากกว่าปลากลุ่มอื่นๆที่มีเกล็ดไหมใช่แต่ถามว่ามันมีผลขนาดนั้นกับระดับยูริกของเราเป็นอันดับต้นๆไหมก็คงไม่ถ้าสมมุติอยากทานให้หลากหลายแพทย์จะไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องปลาเท่าไหร่เพียงแต่ว่าอย่างปลาถ้าเราสังเกตถ้าตัวที่มันไม่มีเกล็ดอะค่ะอย่างเช่นปลาดุกปลาสวายอะมันเป็นปลาที่ไขมันเยอะซะส่วนใหญ่นะเอาจริงๆคือไม่ได้ห่วงเรื่องเกาต์หรือยูริกมากการกินปลากลุ่มพวกนี้แต่จะห่วงเรื่องของไขมันเพราะปลาพวกนี้มันจะมันเยอะปลาสวายอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นถ้าแค่กังวลเรื่องของเกาต์หรือยูริกอย่างเดียวอะก็คือแพทให้ทานให้หลากหลายได้ส่วนยูริกอะแพทจะไปกังวลในส่วนของกลุ่มพวกแบบเนื้อแดงเนื้อวัวเนื้ออะไรอย่างเงี้ยที่มันมีผลกับกรดยูริกของเรามากกว่าค่ะค่ะโอเคพี่อ้อเสริมอะไรไหมคะเรื่องปลานี่ก็คงจะครบถ้วนอย่างที่น้องแพทตอบไปแล้วค่ะ ส่วนที่น่าจะกังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องพืชมากกว่าเนาะที่มันจะมียูริกสูงโดยเฉพาะพวกยอดผักต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลหรือว่าในพวกน้ำต้มกระดูกหรือน้ำซุปต่างๆน้ำสต๊อกอันนี้ที่กังวลมากกว่าปลาค่ะเพราะฉะนั้นก็คุณนิดทานได้เลยค่ะปลานะคะแต่ก็อย่างที่บอกแล้วว่าให้มันมีความหลากหลายค่ะโอเคท่านต่อไปนะคะนาที 2.2 โอเคคุณกลอยนะคะท่านนี้บอกว่าสวัสดีค่ะเดือนมกราคมนะคะเคตานิน 1.7 แล้วก็พอเดือนเมษาเคตานิน 2.3 นะคะพอเดือนพฤษภาเคตานิน 2.7 นะคะอายุ76ปีแล้วก็ถามมาว่าค่าไตลดลงเร็วไหมกินอะไรน่าจะบอกว่ากินอะไรไม่ค่อยได้นะคะก็เลยไปซื้ออาหารทางการแพทย์มาทานนะคะก็ถ้าลักษณะดรอปเร็วขนาดนี้ค่ะคืออยู่ๆก็ 1.7 แล้วมาเป็น 2.3 นะคะโดยส่วนใหญ่ที่หมอบอกให้ดูค่ะคือเคตานินต่างกันเกินสักประมาณ 0.3 อันนี้หมอก็ว่าจะเร็วไปแล้วนะคะอันนี้เนี่ย1.7 แล้วขึ้นมา 2.3 เลยอันนี้ถ้าเกิด 1.7 บวก 0.3 มาทั่วๆเลยเนี่ยคือถ้าเกิดเคตานินเกิน 2.0 เนี่ยอันนี้เริ่มผิดปกติแล้วนะคะแล้วแถม 2.3 กระโดดมาเป็น 2.7 อีกอันนี้คือขึ้นเร็วนะคะแปลความว่าในลักษณะแบบนี้หมอคิดว่ามีค่าการทำงานของไตที่ลดลงเร็วจริงไหมตอบจริงนะคะต้องหาสาเหตุว่าคือจากอะไรซึ่งอันนี้ถ้าให้มาแค่อย่างเดียวเลยว่าทานไม่ค่อยได้อันแรกที่ต้องดูก่อนก็คือต้องทานให้ได้ก่อนนะคะเพราะว่าปัญหาหนึ่งและเจอบ่อยมากๆเลยก็คือกังวลว่าเป็นไตนั่นแหละแล้วก็ไม่กินพอไม่กินปุ๊บก็เลยไตแย่นั่นแหละอันนี้เจอบ่อยสุดนะคะก็เลยจริงๆท่านนี้นะคะให้อาหารทางการแพทย์มาคือยี่ห้อเนี่ยค่ะทานได้นะคะแต่ว่าทานเป็นทานเสริมจากมื้อหลักที่ควรจะทานนะคะให้แพทย์ช่วยเล่าว่าในเคสที่เป็นท่านนี้ให้มา GFR เหลือประมาณสัก10กว่าเนาะ16 19อันนี้คือเป็นประมาณระยะ4ให้แพทย์ช่วยเล่านิดนึงว่าสาเหตุของเกี่ยวกับอาหารแล้วกันเนาะว่าที่เจอบ่อยๆในไตระยะนี้ค่ะที่เป็นเหมือนความเข้าใจผิดละกันแล้วก็เจอบ่อยๆแล้วสามารถแก้ไขได้ค่ะแพทย์คิดว่ามีอะไรบ้างคะก็จริงๆได้ค่ะว่าพอค่าไตแย่คนห่วงแล้วก็กลัว เสียงไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงได้ยินไหมคะ ได้ยินแล้วค่ะโอเค ก็จริงๆบ่อยก็คือคนไข้ชอบกังวล
พอค่าไตเพิ่มขึ้นก็คือไม่กล้ากินอะไรพอไม่กล้ากินอะไรว่ากินน้อยพอกินน้อยก็อัดอ้วนตรงนี้ก็จะตัดก็ค่า เสียงมันขาดไหมคะพี่อ้อเสียง เสียง ขาด ใช่เสียงขาดขาดหายหายค่ะของแพทอะค่ะ อยากให้แพทย์ไป เพราะว่าที่สำคัญต ต อ อน น เท เท สกันไม่เป็นไร แต่ว่าอันนี้ขออนุญาตถามให้แพทย์ลองไปคิดวิธีก่อนนะคะพี่อ้อถามพี่อ้อก็บอกพี่อ้อที่พี่อ้อเจอในการตรวจคลินิกของไตอะค่ะไตประมาณระยะ4ท้ายค่ะพี่อ้อเจออะไรบ้าง ระยะสี่ท้ายๆนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างในเคสของคุณกอยเนี่ยเป็นบอกว่าเป็นผู้สูงอายุ76ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็คงจะต้องมาดูแล้วว่าคนไข้เนี่ยมันมีภาวะต่อมลูกหมากโตหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะหรือมันมีการอุดกั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้ไตลดลงเร็วได้ หรือคนไข้กินได้น้อยอย่างที่แพทย์บอกหรือว่าคุณหมอหนิงบอกอ่ะกินได้น้อยปริมาณน้ำในตัวไม่พอมันก็ทำให้เกิดการที่ไตมันมีปัญหาลดลงการทำงานลดลงเร็ว หรือว่ากรณีที่เราเจออีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไปกินพวกยาเพราะว่าอายุเยอะเนาะอาจจะมีโรคร่วมโรคอะไรเยอะยาความดันบางตัวถ้าเกิดว่ากินน้ำไม่พอมันก็มีผลต่อในเรื่องของที่ทำให้ไตลดลงหรือว่าในเรื่องของการติดเชื้อเราพูดถึงไปแล้วกินอาหารไม่พอน้ำอันนี้ก็เป็นสาเหตุได้นะคะก็ต้องไปหาสาเหตุดูว่าอะไรกันแน่ที่มันเป็นสาเหตุจริงๆค่ะกรณีนี้ก็ลดเยอะค่ะเดี๋ยวลองแพทย์ดู ใช่ก็ค่ะเสริมพี่อ้อก็คือถ้ากินอาหารไม่พอก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกัน ทีเนี้ยจะมีบางคนที่เจอบ่อยเหมือนกันพอเป็นไตระยะท้ายๆแล้วก็จำกัดโปรตีนใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะเข้าใจกันว่าไม่กินเนื้อสัตว์ก็คือดี ไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะคะก็คือดีน่าจะไม่มีของเสีย อันนี้ก็ไม่ใช่ก็จะเกิดการสลายกล้ามเนื้ออันนี้ค่าไตก็จะขึ้น2ก็คือคำว่าเนื้อสัตว์ระยะท้ายๆจะชอบเข้าใจผิดกันก็คือคำว่าเนื้อสัตว์ทุกคนก็จะนึกถึงเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนปลากับไข่ขาวอ่ะก็จะเข้าใจว่ากินเยอะๆก็คือบำรุงไตมีทั้งสองกรณีเลยค่ะก็คือกินไม่กินเลยกับกินกลุ่มพวกนี้จะเป็นปลากับไข่ขาวเนี่ยเยอะก็ทำให้ค่าของเสียขึ้นได้จากตรงนี้เหมือนกันค่ะถ้าท่านโดยถามก็เราบอกไปตั้งหลายอย่างแล้วเนาะอาจจะเป็นเรียลไทม์ลองคุยกันว่าของท่านเป็นสาเหตุไหนแล้วก็อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมจะพิมพ์มาใน LINE Official ก็ได้นะคะหมอจะได้ตอบทันทีตรงนี้ให้เลยขอเสริมอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างกรณีที่ลูกหลานเป็นห่วงเห็นกินไม่ได้บางคนก็เอาสมุนไพรมาให้กินอันนี้เราก็ต้องดูนะคะเจอบ่อยค่ะที่พวกกินอาหารเสริมสมุนไพรมีผลทำให้ไตมันลดลงค่อนข้างเร็วค่ะของหมอที่เจอก็จะมีบางเคสด้วยนะคะนี่หมอเปิด LINE Official ไว้ให้ถามใช่ไหมคะบางท่านก็มีนะคะแบบขอมาถามนิดนึงว่าตัวนู้นได้ไหมตัวนี้ได้ไหมหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หมอจะตอบว่าความรู้นะตอนนี้ค่ะยังไม่ได้มีตัวไหนนะคะที่แบบว่าทานไปแล้วจะมั่นใจแม้กระทั่งบางท่านจะบอกว่ามันไม่น่ามีอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอใช้คำว่าหมอก็ตอบให้ไม่ได้เนาะหมายความว่าหมอจะไปยืนยันว่าตัวที่ท่านกำลังทานอยู่เนี่ยมันไม่เป็นไรไหมอันเนี้ยเป็นสมุนไพรอาหารเสริมสกัดหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีข้อมูลแบบนั้นนะคะทีนี้แต่เรามีข้อมูลในกรณีที่ก็เรารักษาคนไข้อยู่เนี่ยค่ะก็แยกย้ายกระจายตัวกันทั้งหมอทั้งพี่อ้อเองทั้งแพทย์อย่างเงี้ยค่ะเราดูคนไข้เนี่ยก็คือคนไข้กลุ่มไตทั้งนั้นเลยนะคะแล้วเราก็จะเห็นคล้ายๆกับว่าเราคนไข้เราทานยาแบบไหนทานอาหารแบบไหนมีการคุมตัวเองแบบไหนนะคะแล้วก็ผู้ป่วยคนไหนนะคะที่สามารถที่จะชะลอไตเสื่อมได้ผู้ป่วยคนไหนที่ไม่สามารถที่จะชะลอไตเสื่อมได้นะคะแล้วก็หลายครั้งที่จะมีพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราพยายามบอกแล้วว่าไม่แนะนำให้ทานแล้วก็เข้ามาอย่างนี้ค่ะแล้วปรากฏว่าค่าไตแย่ลงนะคะนี่ถ้าแย่ลงในระยะต้นๆเนี่ยบางทียังเหลือเปอร์เซ็นต์ไตอยู่นะคะแบบว่า70-80%อย่างเงี้ยแย่ลงไปหน่อยนึงยังพอมีพื้นที่ให้กลับตัวแต่ถ้าเหลือน้อยๆยิ่งเหลือน้อยๆเนี่ยคนจะกังวลเยอะและยิ่งกังวลเยอะเนี่ยก็ไปทานพอทานแล้วถ้ามันไม่เหลือที่ให้กลับตัวอันนั้นก็คือฟอกเลยนะคะคล้ายๆขู่ไหมแต่ว่าก็คือว่าหมอยืนยันให้ไม่ได้จริงๆว่าผลิตภัณฑ์ที่ท่านเนี่ยค่ะหลังไมค์มาถามว่าจะตัวนู้นได้ไหมตัวนี้ได้ไหมหมอจะตอบเหมือนกันก็คือไม่แนะนำนะคะดังนั้นเราแนะนำอะไรก็แนะนำอย่างที่พูดอยู่ทุกอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะแนะนำก็ทานอาหารแล้วก็อาหารใดๆที่ท่านสงสัยเนี่ยค่ะเราก็พยายามตอบให้นะคะแล้วก็จะมีอีกหลากหลายมุมนะคะทั้งในมุมของอย่างพี่อ้อเนี่ยเป็นที่พยาบาลที่อยู่กับผู้ป่วยไตเรากี่ปีแล้วคะพี่ถามโอ้นานมาก
10เกือบ20 ปีแล้วค่ะ แล้วเราจะมี เดี๋ยวรู้อายุ เดี๋ยวรู้อา ควา ยุ มสุขกับการดูเคสที่แบบว่าชะลอไตเสื่อมแล้วเคสไม่ต้องฟอกเนาะคนไข้มีความสุขเราก็มีความสุขของเราด้วยนะคะเนาะ ใช่ค่ะ คุณหมอหนิงอาจจะมีบางกรณีที่แบบว่าพวกยาจีนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าบำรุงไต แต่ว่ามันถ้าเกิดว่าอายุน้อยๆมันกินมันก็เรียกว่ามันก็มีผลดี แต่มันก็ไม่เหมาะกับคนที่มีโรคร่วมอย่างเช่นโรคเบาหวานความดันที่มันมีไตเสื่อม ซึ่งมันจะทำให้ไตมันทำงานหนัก แล้วโอกาสที่ไตมันจะเสื่อมมันก็จะเร็ว แต่ไม่ใช่หมายความว่าสมุนไพรมันไม่ดีทั้งหมดนะคะ มันก็ยังมีข้อดีแต่มันขึ้นอยู่กับลักษณะของคนโรคร่วม แล้วก็โรคประจำตัวมากกว่าค่ะนะคะ อันนี้ก็ขอเสริมนิดนึง ค่ะ ก็ท่านต่อไปนะคะ คุณวันปอมหรือเปล่าหมอไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ ก็ตอบถามว่า นมอัลมอนด์ค่ะ ทานได้ไหมคะ3B นะคะ ทานได้ค่ะ เดี๋ยวที่สั้นเลยว่า3B ไตเนื้อรังเนื้อ 3B ทานได้ค่ะ จริง ๆ นมแอลมอนด์โปรตีนจะน้อยกว่านมวัวด้วยซ้ำถ้าเทียบปริมาตรเท่ากันนะคะ แต่ว่าจริง ๆ เดี๋ยวนี้นมแอลมอนด์ก็คือจะมีหลากหลายยี่ห้อเนาะถ้าเข้า 3B แล้วมีปัญหากับฟอสฟอรัสคืออาจจะต้องเลือกเป็นยี่ห้อคือดูข้างกล่อง เขาจะบอกว่ามีฟอสฟอรัสกี่เปอร์เซ็นต์นะคะบางยี่ห้อเนี่ยจะมีว่ามีฟอสฟอรัส10%ต่อความต้องการต่อ1วันมี15มี20มี25จะต่างกันนะคะจะถูกเติมฟอสฟอรัสเข้าไปต่างกันทีเนี้ยพยายามเลือกยี่ห้อที่เขียนว่าฟอสฟอรัสน้อยๆ10% 15% อย่างเงี้ยค่ะจริงๆฟอสฟอรัสที่มาจากแอลมอนด์ที่เป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะไม่ได้เยอะแต่ว่าด้วยความที่เป็นนมก็จะถูกเติมเข้าไปให้ได้ฟอสฟอรัสแบบเนี้ยถ้าเป็นแอลมอนด์นะคะแต่ว่าบางยี่ห้อก็ไม่ได้เติมต้องดูที่ฉลากเป็นหลักเนาะแต่ว่าทานได้ค่ะเลือกยี่ห้อที่เขียนว่าฟอสฟอรัสน้อยๆ10% 15% ก็จะดีถ้าคนไข้มีปัญหาการแร่ธาตุฟอสฟอรัสสูงนะค่ะ วันนี้หมอ ลืมเขียนนาทีให้อ่ะจะมีใครฟังเทปเราไหมเนี่ยรู้สึกว่าทำไมงานเสร็จเร็วจังต้องเขียนนาทีด้วยลืมไม่เป็นไรให้อภัยตัวเองลืมอ่ะคุณณรงค์นะคะ ถามว่าอะไรถามว่า4 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ น่าจะเป็น GFR นะคะ การกรองของไตลดลง ได้เพิ่ม ได้ จาก เพิ่ม แล้ว45เป็น35ทำไมเพิ่มหมองงแป๊บนึง มันน่าจะลดลงนะคะ แล้วก็ทานอาหารเสริมอย่างที่โฆษณาได้ไหมครับ ไม่ได้ให้รูปมาแต่ว่าตอบเลยแล้วกันนะคะ อาหารเสริม ถ้าเป็นอาหารทางการแพทย์เนี่ยทานได้ตามว่าอาหารนั้นเขาเหมาะสำหรับผู้ป่วยแบบไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอาหารเสริมที่โฆษณาว่าแบบว่าทานติดต่อกันระยะนานๆเพื่อจะหวังว่าค่าไตจะดีขึ้นมาอย่างนั้นหมอไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ท่านนี้บอกว่า อันนี้ขอขั้นรายการนิดนึงนะคะ ข้างบนเขามีเสียงดังนี่ดังไหมคะ ไม่ค่ะ ไม่ได้ยินเสียงนะคะ ขอบคุณค่ะท่านนี้นะคะ บอกว่าเป็นเบาหวานอยู่ด้วยตอนนี้คุณหมอก็ลืมอีกแล้วพูดเสร็จนาที13โอเคเป็นเบาหวานอยู่ด้วยตอนนี้คุณหมอให้งดยาเบาหวานก่อนแล้วก็สั่งอัลตราซาวด์ปลายเดือนหน้านะคะ เสร็จแล้วก็ถามมาอีก1คำถามว่าเป็นนิ่วไตนะคะ ขนาด4มิลทำอย่างไรนะคะ โดย4มิลนิดเดียวค่ะปกติถ้าไม่ได้ปวดไม่ได้อะไร4มิลบางทีอาจจะให้ดื่มน้ำก่อนนะคะดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยแหละค่ะดื่มน้ำเปล่าค่ะโอเคไปท่านต่อไปอันนี้เราจะอ่านกันไหวไหมยกให้พี่อ้อคุณสุนันทานะคะคนพี่อ้อที่อ่านนะคะเดี๋ยวหมอต้องพิมพ์นาทีที่โอ้โห ขอรบกวนดูค่าไตให้มาเขียนตั้งแต่19พฤศจิกาเครียตินิน 1.38 GFR 54.79 พอ15มีนาเหลือลดลงเหลือ 43.50 19เมษาเหลือ30 10พฤษภาเหลือ 27.9 ก็คือลดลงมาเรื่อยๆเลยนะคะลดลงมาเรื่อยๆโดดทีละ 0.3 ใช่ค่ะ ถ้ามีคุณสุนันทาก็ค่าไตแย่ลง แล้วก็มีปัญหาเรื่อง A1C น้ำตาลแต่ว่าในตอนปี64เนี่ยน้ำตาลฮีโมโกลบิน A1C 9.8 พอปี
6.65เนี่ยน้ำตาลคุมได้ดีขึ้นเหลือประมาณ 6.5 ถึง 6.9 ไตรกลีเซอไรด์ก็ไม่ได้สูงนะคะเคสนี้ให้ผลเลือดมาเยอะโพแทสเซียมอยู่ในเกณฑ์เกือบค่อนข้างไปทางสูงคอเลสเตอรอลก็คุมได้อย่างอื่นก็อยู่ในเกณฑ์มียูริกที่ ยูริกหน่อยๆเนาะ ค่ะยูริกที่สูงนะคะคราวนี้ถามว่าบอกว่าสวัสดีค่ะช่วยแปลผลค่าไตให้หน่อยนะคะ ก็แปลความว่าตอนนี้ค่ะไตเหมือนจะแย่ลง เร็ว ใช่ 1.3 ค่าเคตินินจาก 1.3 มาเป็น 1.6 มาเป็น 1.9 อย่างเงี้ยค่ะถือว่าแย่ลงเร็วไปไหมคะก็ไปเร็วส่วนใหญ่เราจะชะลอกันแล้วก็จะขึ้นลงอยู่ค่าเท่าเดิมอันนี้เหมือนไปอย่างเดียวที่หมอเคยบอก ถ้าขึ้นอย่างเดียวไม่ลงอันนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตรวจไตผลตรวจไตไม่ได้มีปัสสาวะอักเสบคุณหมอบอกว่ามีถุงน้ำไตด้านซ้ายนิดเดียวค่ะก็ตอบว่าไตแย่ลงแต่ว่าต้องไปหาสาเหตุซึ่งประมาณนาทีที่สัก10 นาทีที่แล้วเราคุยกันแล้วนะคะว่าสาเหตุที่ไตแย่ลงมีอะไรได้บ้างก็ฝากรีวิวไปดูนิดนึงนะคะในผลเลือดที่ให้มาเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าโพแทสเซียมโซเดียมฟอสฟอรัสอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างใช้ได้นะคะจะมียูริกที่ค่อนสูงหน่อยงั้นขออนุญาตให้แพทเล่าในมุมยูริกอีกรอบนึงแล้วกันนะคะว่ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าค่ะก็ยูริกค่ะเนื้อแดงกลุ่มเนื้อแดงเนาะฉะนั้นเราก็จะแนะนำให้ทานเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อออกขาวๆมากกว่าปลาไก่หรือว่าจะเป็นไข่ขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะแล้วก็ตัวที่เป็นยอดผักปลายผักหรือว่าดอกผักหรือว่าแกนผักอะค่ะอย่างยอดผักใช่ไหมคะก็จะเป็นอารมณ์ที่เป็นยอดที่มันพุ่งโตเร็วๆอย่างเช่นยอดตำลึงยอดชะอมยอดผักบุ้งอะไรที่เป็นยอดที่พร้อมเจริญเติบโตค่ะที่พุ่งอันนั้นน่ะยูริกอ่ะจะสูงนะคะฉะนั้นบางคนใช่ก็คือพุ่งขึ้นไปอย่างบางคนนะคะคืออย่างผักบุ้งอย่างเงี้ยบางคนก็คือตัดเอาตรงปลายยอดอ่ะมันออกคือส่วนนั้นน่ะยูริกอ่ะก็คือมันจะมากกว่าตรงที่เป็นต้นข้างล่างเหมือนกันนะคะอันนี้ก็สามารถทำได้หรือว่าอีกที่นึงก็คือยูริกเนี่ยชอบอยู่ตรงที่เมล็ดอย่างเช่นแตงกวาอย่างเงี้ยคนที่เป็นเกาต์อ่ะไม่กล้ากินจริงๆตัวที่เป็นเนื้อมันอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มีปัญหาก็คือตรงเมล็ดมันทั้งหลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกข้อแล้วก็กระดูกสัตว์อะค่ะก็คือเหมือนอารมณ์แบบหลักการง่ายๆเลยเวลาเราปวดเกาต์เราก็ปวดตามข้อฉะนั้นแบบพวกข้อกระดูกสัตว์ก็จะมีสารตัวนี้อยู่เยอะฉะนั้นถ้าทำกับข้าวใช้ซี่โครงหมูกระดูกไก่หรือแม้กระทั่งแบบน่องไก่ปีกไก่ที่เราใส่ลงไปทั้งน่องที่ติดกระดูกลงไปเวลาทำกับข้าวค่ะแล้วเราซดน้ำซุปพวกนั้นกินอะไรพวกนี้ก็จะได้ค่าเกาต์ยูริกนี่แหละมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอบแฝงเป็นทางอ้อมก็คือน้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายจะทำให้ร่างกายกระตุ้นการสร้างยูริกเนี่ยออกมาเยอะเหมือนกันบางคนเลี่ยงแทบตายแต่ว่าชอบกลุ่มที่เป็นน้ำตาลทรายน้ำผลไม้น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคุมยูริกไม่ค่อยได้อย่างเคสเนี้ยก็คือเป็นเบาหวานด้วยก็มีโอกาสเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุมน้ำตาลไม่ดีกินแหล่งของแบบคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลเยอะยูริกก็จะขึ้นมาพร้อมๆกันค่ะแต่เคสเนี้ยแนะนำว่าน่าจะไปหาสาเหตุมากกว่านะคะเพราะดูแล้วว่ามันลดลงค่อนข้างเร็วยังไม่ถึง1 ปีเลยลดลงมาเกือบ50%อันนี้ควรจะหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ไม่ทราบว่ากินยาอะไรเป็นประจำยาแก้ปวดหรือเปล่าแนะนำนะคะควรจะพบแพทย์หาสาเหตุมากกว่าค่ะโอเคขออนุญาตไปเคสต่อไปนะคะคุณพิเชษฐ์เอ็มนะคะท่านนี้ถามว่าเนี่ยค่ะทานโหระพาจะช่วยลดความดันโลหิตไขมันเบาหวานและทำให้ไตดีขึ้นหรือไม่ครับที่เราเคยมีแพทย์เพิ่งเคยเจอสดๆร้อนๆเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วอ๋อค่ะแล้วตอบว่ายังไงคะไม่ช่วยค่ะโพแทสเซียมค่ะใช่ไหมคะทั้งมันสีเขียวเข้มเพราะส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเวลาบางทีเนี่ยเขาทำอาหารเขาจะเอาโหระพามาปั่นเหมือนกับเป็นผัดกะเพราเพราะว่าให้มันกลิ่นมันหอมหรือผัดพวกสปาเกตตี้เนี่ยเอาน้ำโหระพาปั่นมาทำเนี่ยอันนี้ถ้าเรากินบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้โอกาสโพแทสเซียมขึ้นได้นะคะ
ค่ะ มีประเด็นอื่นไหมคะของนอกจากโพแทสเซียม ค่ะโพแทสเซียมเป็นหลักค่ะโพแทสเซียมเป็นหลักที่คือแพทย์เพิ่งเคยที่โรงพยาบาลนี่แหละอาทิตย์ที่แล้วก็คือมีคนไข้มาเหมือนกันก็คือต้มน้ำใบโหระพาเนี่ยแหละค่ะก็คือวันหนึ่งก็คือเป็นหม้อๆเลยก็คือใช้ดื่มแทนน้ำเปล่าเลยค่ะก็คือเหมือนเป็นน้ำสมุนไพรอันหนึ่งเราก็ดื่มแบบนั้นนะแทนน้ำเปล่าไปอย่างนั้นก็คือโพแทสเซียมก็คือพุ่งขึ้นจริงแล้วก็ไม่ได้ส่งผล กับการคุมเบาหวานหรือไขมันหรือความดันอะไรใดๆทั้งสิ้น ค่ะถ้าจำได้ไหมคะถ้านั้นนี่ค่าไตดีไหมคะ ไม่ค่อยดีค่ะระยะท้ายๆเหมือนกัน น่าจะระยะ4ประมาณเนี้ยค่ะ เขามีความเชื่ออะไรเหรอคะถึงทานน้ำโหระพา มีแบบค่ะเป็นข้อมูลที่แชร์มาต่อๆกันประมาณเนี้ยค่ะ แชร์มาต่อๆกันแล้วเขาบอกว่าดี เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไหน ค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อคือถ้าทานในมุมของอาหารนะคะอย่างเช่นแบบใส่เข้าไปโรยหน้าแกงให้มันมีความหอม อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ซีเรียสแต่ถ้าเมื่อไหร่ต้มสมุนไพรมาเป็นหม้อมันใช้ในปริมาณที่เยอะแปลว่าเราจะได้ค่าแร่ธาตุเยอะแล้วเราไม่สามารถขับโพแทสเซียมออกได้ถ้าไตเราไม่ได้แบบทำงานได้ดีปกติอย่างเงี้ยค่ะค่ะโอเคก็จบนะคะไปต่อท่านนี้นะคะอันนี้ไลฟ์สดเคสเพิ่งจะส่งมานะคะก็คุณอธิชาตินะคะสวัสดีค่ะเจาะคออันตรายไหมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเคสเดิมหรือเปล่าเหมือนจะอาทิตย์ที่แล้วหมอเพิ่งจะตอบไปนะคะอันนี้ถ้าหมายถึงเจาะในเป็นเส้นเลือดชั่วคราวอันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนได้แต่ไม่เยอะนะคะก็ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดได้บ้างก็คือมีลมรั่วในปอดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกครั้งคุณหมอเขาก็จะทำด้วยความระมัดระวังอยู่แล้วนะคะแล้วก็หลังทำเสร็จเขาก็จะมีการเอ็กซเรย์ดูว่ามีลมรั่วไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้คำว่าทุกสถานการณ์จะมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนอยู่แล้วนะคะซึ่งโอกาสเกิดไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็ถ้าถามว่าต้องฟอกอาทิตย์ละกี่ครั้งอันนี้น่าจะหมอไม่แน่ใจว่าถามในประเด็นไหนนะคะถ้าเกิดว่าถามในประเด็นของฟอกเรื้อรังเป็นไตระยะท้ายแล้วต้องฟอกไปตลอดโดยส่วนใหญ่ก็จะต้องฟอก 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะแต่ว่าถ้าในกรณีที่เป็นไตเฉียบพลันอันนี้กว้างเลยนะคะมีตั้งแต่บางเคสก็ฟอกทีเดียวดีขึ้นก็มีนะคะบางเคสก็ฟอก 2-3 ทีดีขึ้นไปจนถึงบางเคสฟอกแล้วไม่สามารถหยุดฟอกได้นะคะก็ท่านนี้นะคะคุณกิติมาพรนะคะสวัสดีค่ะคุณสุภสังค่ะไตเนื้อค่ะท่านถามพี่อ้อดีกว่าทานได้ปะคะพี่อ้อได้สามารถกินทุเรียนได้ไหมครับกินได้เลยค่ะแต่กินแล้วทุเรียนเนี่ยจะมีฟอสฟอรัสเยอะมีไขมันเยอะมีพลังงานเยอะเพราะฉะนั้นทานแล้วก็ให้ออกกำลังกายเพื่อเข้ากับออกควรจะเท่ากันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะมาเกิดน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นหรือว่าโรคอ้วนถามหาได้ค่ะค่ะโอเคท่านต่อไปนะคะคุณละวิกรนะคะบอกว่าเคยเจาะคอแล้วอย่าให้โดนน้ำระวังการติดเชื้อใช่ค่ะอันนี้นะคะคุณกิตมพรเมื่อกี้ถามไว้ระยะไหนไม่ได้บอกระยะนะคะหน่อไม้สดทานได้ปะคะค่ะทานได้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราระวังในหน่อไม้ก็จะมี2อย่างก็คือ1คือโพแทสเซียมถ้าคนไหนที่มีปัญหากับโพแทสเซียมในเลือดสูงตอนนั้นอาจจะต้องเลี่ยง2ก็คือยูริกหรือว่าเกาต์หน่อไม้เนาะเป็นหน่อพุ่งจะมีผลกับยูริกนะคะก็คือ2อย่างนี้แหละถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาก็เลี่ยงไว้ก่อนแต่ถ้าระยะต้นๆไม่มีอะไรก็คือทานหลากหลายได้เลยไม่มีปัญหาค่ะโอเคท่านเดียวกันนะคะหน่อไม้สดเมื่อกี้ถามอีกอย่างหนึ่งค่ะกระเพาะปลานะคะทานได้ไหมคะทานได้ค่ะทานได้โอเคท่านต่อไปนะคะโควิดเกี่ยวกับโควิดนะคะคุณอภิสิทธิ์นะคะบอกว่าเปลี่ยนไตมาแล้วก็ติดโควิดตอนนี้เหนื่อยมีวิธีการดูแลอย่างไรให้หายเหนื่อยแนะนำยังไงดีคะพี่อ้อติดโค
วิดแล้ ก็ ว ต้องติดโควิดแล้วไม่รู้ว่าเป็นลองโควิดหรือเปล่า เพราะว่าการติดโควิดเนี่ยมันก็จะมีผลส่งระยะยาวได้ ก็อาจจะต้องไปเจอคุณหมอให้คุณหมอเขาประเมินร่างกายดูปอด ดูสมรรถภาพของปอดที่เหลือในขณะเดียวกันเปลี่ยนไตมาแล้ว ก็ต้องคุมในเรื่องของน้ำของเค็ม เพื่อที่จะไม่ให้เกิดภาวะน้ำเกินได้นะคะแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของการออกกำลังกาย แต่ออกกำลังกายเนี่ยก็ออกในลักษณะที่ไม่หักโหมเกินไปเอาเท่าที่เราไหว ถ้าตามมาตรฐานก็คือไม่เกิน150ประมาณ150นาทีต่ออาทิตย์ ก็ค่อยๆออกนะคะ เอาแค่พอประมาณค่ะ ไม่หักโหมเกินไป แต่ในช่วงที่เหนื่อยมากๆก็อย่าเพิ่งไปฝืนออกกำลังกาย จะให้ไปให้คุณหมอดูอีกทีนึงเพราะว่าสาเหตุของการเหนื่อยจริงๆมีได้กว้างมากเลยใช่ไม่รู้ว่าเหนื่อยจากอะไรค่ะท่านนี้นะคะ คุณระพีกรบอกว่าฟอกมา7 ปีเส้นเลือดหัวใจตีบ2 เส้นนะคะ คุณหมอใส่ขดลวดขยายให้แล้ว บอกว่าเป็นตะกอนแคลเซียมอุดตันทำอย่างไรให้แคลเซียม ไม่อุดตัน ไม่อุดตันหลอดเลือดอุ้ยอันนี้ขออนุญาตจริงอาจจะให้ไปถามคุณหมอหัวใจค่ะรายละเอียดอาจจะต้องเพราะว่าไม่แน่ใจรายละเอียดจริงๆค่ะรูมาตอยมีผลกับไตอย่างไรบ้างครับรูมาตอยมีผลกับไตอย่างไรบ้างครับเหรอจะตอบ ยาที่รูมาตอยต้องกิน ใช่อย่างนั้นส่วนหนึ่งเลยอาจจะเป็นกลุ่มของยาเอนเซดที่เราไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าก็ต้องขึ้นกับบางทีไม่รู้แหละบางท่านอยู่ในกลุ่มนี้ปวดเยอะมากแล้วไม่ไหวแล้วถ้าเกิดเป็นไตในระยะต้นๆมีบางครั้งก็อาจจะอนุญาตให้ทานได้ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้จำเป็นจริงบางทีก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ก็อาจจะคุยแล้วขอเลี่ยงเป็นกลุ่มอื่นได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะไม่แน่ใจว่าหมายถึงประเด็นนี้หรือเปล่าไตรระยะ4ทานวิตามินดีวิตามินเสริมได้เปล่าครับพี่อ้อว่าไงคะพี่วิตามินเสริมก็ไม่ควรจะทานนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ววิตามินเสริมเนี่ยมันจะเป็นแร่ธาตุที่ค่อนเยอะอาจจะทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้นโดยปกติเนี่ยระยะ4เนี่ยคุณหมอเขาอาจจะให้อยู่แล้วอาจจะให้เป็นพวกโฟลิกหรือว่าเป็นพวกธาตุเหล็กเสริมอยู่แล้วค่ะวิตามินบีรวมอยู่แล้วซึ่งคุณหมอเขาก็จะให้โดยพิจารณาจากผลเลือดและอาการของคนไข้มากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดไปหาซื้อกินเองไม่แนะนำนะคะค่ะเพราะโดยได้อยู่แล้วค่ะโอเคท่านนี้นะคะคุณสนุวาขอบคุณครับท่านต่อไปคุณภูวสิทธิ์นะคะท้องผูกบ่อยมีวิธีการง่ายๆอย่างไรโอเคพี่อ้อมมีแนะนำไหมคะแต่ไม่ได้บอกผลไม้ค่ะผักผลไม้ที่มีกากใยใช่ไหมคะแพตตี้ใช่ค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือค่ะบางทีคือเราทานผักผลไม้เยอะแล้วมันก็จะมีใยอาหารเยอะถูกไหมคะทีเนี้ยพอเราไม่ทานน้ำเยอะก็จะกลายเป็นว่าไอใยอาหารนั้นก็คือมันแข็งมันซับน้ำหมดเลยอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของท้องผูกเหมือนกันค่ะทีเนี้ยในระยะท้ายๆก็จะชอบมีปัญหาเพราะว่าบางคนถูกจำกัดน้ำถ้าไปทานแบบผักผลไม้เยอะๆแทนก็เดี๋ยวมันก็จะท้องผูกจากอันนี้เพราะว่าน้ำก็ถูกจำกัดฉะนั้นในระยะท้ายๆถ้าสมมติว่าคุณหมอพิจารณาแล้วให้เป็นยาระบายมะขามแขกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทานได้ก็คือบางคนก็คือกลัวไม่กล้าทานอันนี้คือบางทีเราต้องหาแบบทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วตอนนั้นสำหรับคนไข้อะค่ะถ้าจะมายึดแบบจะกินแบบไฟเบอร์แล้วก็จะกินน้ำเนี่ยเดี๋ยวน้ำเกินอีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าลำไส้มันมีการเคลื่อนไหวน้อยอย่างเราแบบนั่งนอนไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะค่ะลำไส้มันเคลื่อนไหวน้อยไม่มีการบีบตัวมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งของท้องผูกเหมือนกันฉะนั้นเราต้องพยายามเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้นถ้าไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องถูกจำกัดน้ำหรืออะไรก็ทานน้ำให้เยอะทานผักผลไม้ที่มีใยอาหารคือผักใบทุกอย่างได้หมดเลยไม่ซีเรียสส่วนผลไม้ตระกูลที่ช่วยท้องผูกดีๆหน่อยก็จะเป็นแอปเปิ้ลกล้วยอะไรพวกนี้ค่ะที่มันจะฟูๆหน่อยทำให้แบบถ่ายง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะส้มโอได้ไหมคะแพตตี้ใช่ส้มโอได้ค่ะเพราะว่ากากใยค่อนข้างเยอะค่ะฝรั่งจริงๆได้หมดแหละเนาะแต่ว่าบางทีผลไม้เนี่ยถ้าเป็นเบาหวานอยู่แล้ว
ถ้าจะมานั่งอัดผลไม้เพื่อที่จะแก้ท้องผูกอย่างเดียว อันนี้ก็อาจจะได้ผลข้างเคียงก็คือน้ำตาลขึ้นฉะนั้นก็ต้องบาลานซ์ว่าแบบผักเยอะหน่อยผลไม้ก็พอประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ขออนุญาตถามอีกทีนึงเสียงดังปะคะได้ยินไหมคะ ไม่ค่อย เสียง ค่ะ ดังด้วย ไม่ เหรอ ไม่ คะ ไม่รู้สึก ท่านผู้ชมได้ยินอะไรไหมคะคุณหมอเกรงใจมากเลยเดี๋ยวอัดเทปเสร็จแล้วเดี๋ยวขอฟังย้อนหลังแล้วเสียงดังไม่ดังนะคะโอเคงั้นไปต่อโอเคท่านนี้นะคะ สูงอายุ68ปีนะคะ สูง169หนัก58 GFR 46มีถุงน้ำในไตคุณหมอทางเดินอาหารจะให้ทำอัลตราซาวด์เพื่อแอบโดเมนเพื่อดูตับจะเห็นถุงน้ำไตและรายละเอียดไตไหมครับถุงน้ำไตจะหายไปได้ไหมขอบคุณครับอัลตราซาวด์อัปเปอร์แอบโดเมนจะรวมไตไหมหมอใช้คำว่าโดยไม่รู้ว่าแต่ละโรงพยาบาลเขาจะเหมือนกันหรือเปล่าเนาะแต่ว่าของที่ทำอยู่ที่โรงพยาบาลหมอเนี่ยค่ะเขาดูให้ด้วยค่ะมาดูให้ด้วยก็ upper abdomen ก็ดูตับดูม้ามดูถุงน้ำดี แล้วก็รวมไตท่อไตบางทีก็รวมกระเพาะปัสสาวะไม่แน่ใจมาถึงหรือเปล่าแต่ว่าจะเห็นไตด้วยนะคะเท่าที่หมอเห็น แล้วก็ถุงน้ำจะหายไปไหมด้วยปกติไม่ค่อยหายยกเว้นน่าจะมีถุงน้ำแตกเนี่ยค่ะบางถุงแตกเหมือนอารมณ์ว่าเราก็มีถุงน้ำเหมือนลูกโป่งเนี่ยค่ะแล้วไปโดนอะไรรุนแรงพอสมควรก็ลูกโป่งแตกซีสนั้นก็จะหายไปแต่โดยทั่วไปแล้วไม่หายมีแต่จะโตขึ้นหรือเท่าเดิมนะคะประมาณนั้นไม่ดังจริงใช่ไหมคะ ไม่ดัง ไม่ดัง เพราะว่ากังวลมาก ไม่รู้สึก คุณธนัทนะคะ สวัสดีค่ะท่านนี้นะคะคุณรวิกรถามทีหนึ่งฟอกเลือดแล้วแคลเซียมเกาะส่วนหนึ่งเกิดจากการทานน้ำน้อยไหมควรทานน้ำเท่าไหร่ใน24ชั่วโมงไม่มีฉี่แล้ว ถ้าถาม แคลเซียมเกาะที่หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจหมอคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือโรคไตกับโรคหัวใจเนี่ยใช้เป็นของคู่กันส่วนใหญ่ถ้าจะมีปัญหาก็จะเป็นในมุมของไขมันในเส้นเลือดมากกว่านะคะการดื่มน้ำเยอะๆไปแล้วจะไปทำให้แคลเซียมออกหมอคิดว่าไม่ออกนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมายิ่งบอกไม่มีปัสสาวะอยู่แล้วอย่างเงี้ยใน24ชั่วโมงนี้พี่อ้อให้ดื่มน้ำเท่าไหร่คะคนไข้ฟอกเลือด ก็ประมาณ500ถึง700ค่ะแต่เคสเนี้ยบอกว่ามีแคลเซียมเกาะหลอดเลือดนะคะโดยปกติเนี่ยคนไข้ที่เป็นโรคไตที่ฟอกเลือดก็จะมีปัญหาเรื่องของแคลเซียมสูงฟอสฟอรัสสูงและของแคลเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยมันจะตกตะกอนในเส้นเลือดแล้วก็ทำให้หลอดเลือดเกิดการแข็งตัวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีแคลเซียมสูงเราก็คงจะต้องไปคุมในเรื่องของอาหารที่มีแคลเซียมกับฟอสฟอรัสนะคะการกินยาให้ถูกต้องนะคะกินยาพวกที่ขับหรือว่าจับฟอสเฟตนะคะพวกฟอสเฟตไบเดอร์พวกแคลเซียมคาร์บอเนตก็ต้องกิน กิน พร้อมกับ ให้ตรง อาหาร มื้ออาหาร ใช่ก็กินให้พร้อมกับอาหารที่เป็นมื้อใหญ่ของเราหรือว่าก็แล้วแต่คุณหมอเขาพิจารณาว่าจะให้กินช่วงไหนนะคะแต่ขอแนะนำว่าให้ควรให้กินกับตรงอาหารที่เป็นมื้อใหญ่ของเราอะค่ะก็จะดีที่สุดกินพร้อมข้าวคำแรกเลยค่ะ ใช่แต่เดี๋ยวแต่ช่วงเนี้ยค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคนไข้ที่ฟอกเลือดที่ฮีโมอะค่ะฟอสฟอรัสแบบสูงมาแปลกๆไม่รู้ไม่แน่ใจพฤติกรรมช่วงนี้คือยังไงนะคะ เพราะว่าเวลามาฟอกเลือดบางคนก็แบบไม่มีเวลาทานข้าวที่บ้านก็คือเอาสบายส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปอาหารเวฟหรือว่าแบบเซเว่นร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พอเป็นอาหารแช่แข็งอาหารเวฟหรือว่าสำเร็จรูปอะมันจะถูกเติมแบบฟอสฟอรัสสังเคราะห์อะลงไปอยู่แล้วซึ่งฟอสฟอรัสรูปแบบนี้ดูดซึมได้ 100% ฉะนั้นช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าพฤติกรรมเปลี่ยนหรือว่าอะไรแต่คนไข้ฟอกเลือดมาฟอสฟอรัสสูงค่อนข้างจะเยอะเกินครึ่งช่วงนี้ที่แพทย์เจอก็อาจจะสูงเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเอาเหมือนอย่างที่แพทย์บอกว่าเอาสะดวกอย่างกินแซนด์วิชในแซนด์วิชก็มีขนมปังมีแฮมมีชีสละที่เจอบ่อยๆหรือว่ากินข้าวเหนียวหมูปิ้งในหมูปิ้งก็มีฟอสฟอรัสอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเนื้อแดงเราก็จะเจอบ่อยบางคนก็เอาพวกเครื่องดื่มที่คิดว่ากินง่ายสะดวกมาก็ต้องให้คำแนะนำแล้วก็แนะนำในเรื่องของการรับประทานยาให้ถูกต้องค่ะไม่งั้นจะลำบากเหมือนกันเพราะว่า
สะดวกก็ไม่ได้ ก็คือต้องมีเวลาหมายถึงว่าต้องเซตเวลาว่าเรามาฟอกเลือดประมาณเท่านี้โมงจะต้องทานอาหารปรุงอาหารให้เสร็จภายในเท่านี้โมงทานให้เสร็จเนาะเพราะว่าในตารางของการมาฟอกเลือดก็เป๊ะๆเหมือนกัน มันเลื่อนเวลาลำบากเพราะว่าคิวมาต่อกันก็ต่อกันเยอะเลยค่ะโอเคท่านต่อไปนะคะ คุณหนูเล็กนะคะ สวัสดีค่ะท่านนี้ถามดีถามว่าคุณเล็กนะคะถามว่า 3B อะค่ะทานอาหารได้ทุกอย่างไหมคะ ยังทานอาหารได้ทุกอย่าง แต่คำว่าทุกอย่างในที่นี้คือมันก็ขึ้นอยู่กับสภาวะของเราตอนนั้นโรคประจำตัวผลเลือดของเรานะขนาดนั้นนะคะแต่ว่าอาหารทุกอย่างยังทานได้ถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาอย่างโพแทสเซียมในเลือดสูงตอนนั้นน่ะผักทุกอย่างเรายังทานได้แต่ว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องเลี่ยงหรือว่าทานให้น้อยลงในบางกลุ่มที่มีโพแทสเซียมสูงประมาณนี้ค่ะแล้วก็คำว่าทุกอย่างเนี่ยแพทย์ไม่อยากจะรวมตัวที่เป็นแบบแปรรูปสำเร็จรูปอะไรต่างๆมาเพราะพวกนั้นจะถูกเติมแร่ธาตุหรือสารบางอย่างเพิ่มเข้าไปแต่ถ้าเป็นอาหารกลุ่มธรรมชาติที่แบบเนื้อสัตว์หมูปลาไข่ไก่หรือแม้กระทั่งเนื้อถ้าทานได้บ้างแต่ว่าไม่ได้บ่อยก็คือไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างนั้นนะคะหลักๆก็คือต้องดูสภาวะของเราตอนนั้นโรคประจำตัวผลเลือดอะไรต่างๆเพื่อที่จะมาดูว่าช่วงนี้เราควรเลี่ยงอะไรประมาณนี้แต่ว่าต่อให้เลี่ยงยังไงสมมติว่าทุเรียนอย่างเงี้ยหน้าเนี้ยโพแทสเซียมแบบค่อนไปทางสูงถามว่ากินแบบนิดนึงให้หายอยากได้ไหมก็ให้กันได้แต่ว่ามื้อถัดไปก็ทานอย่างอื่นที่โพแทสเซียมไม่สูงอย่างเงี้ยค่ะพยายามแบบใช้ชีวิตแบบสบายๆเนาะเดี๋ยวเครียดแล้วก็ไม่กล้าทานอะไรผอมใช่ทานได้ทุกอย่างแต่จำกัดปริมาณถ้าไม่งั้นถามเคสนี้ต่อนะคะ อุ๊ยหายไปเลย โอเค คุณจิรศักดิ์นะคะไตระยะ 2 ค่ะ ทานอาหารใช่ไหมคะเหมือนคนปกติได้ค่ะจริงๆระยะต้นๆหรือก็คือจริงๆคุมอาหารเหมือนคนทั่วไปเลยคือเราทั่วไปสุขภาพดีเราก็เลี่ยงหวานมันเค็มใช่ไหมคะหลักๆก็คือแบบอย่างนั้นได้เลยอะไรที่มันแบบมันเนื้อสัตว์ติดมันหรือว่าน้ำมันที่ไม่ดีหน่อยกะทิมะพร้าวอย่างเงี้ยก็คือเลี่ยงหวานอะไรที่เป็นน้ำตาลทรายเยอะๆหวานจัดๆก็คือเลี่ยงเค็มอะไรที่เค็มจัดๆแปรรูปหมักดองอะไรมาก็คือเลี่ยงคำว่าเลี่ยงก็คือถามว่านานๆทีอยากทานแบบให้หายอยากได้ไหมได้แต่ว่าก็คือทานให้น้อยกว่ากลุ่มอื่นแค่นั้นเองเนาะพี่อ้อเนาะใช่ก็เลี่ยงหวานมันเค็มอะค่ะหลักๆเราไปเมื่อกี้ 3B เรียบร้อยแล้ว2แล้วนี้52นี่ 3A 3A คุณหมอบอกว่าให้เดินทางสายกลางก็เลยไม่แน่ใจว่าปฏิบัติตัวถามพี่อ้อก่อนถามในมุมทั่วไปก่อนละกันค่ะพี่อ้อก็ทานได้ทุกอย่างนะคะ3A ก็ทานได้เหมือนคนปกติเพียงแต่ให้มันมีความหลากหลายแล้วก็กินก็คือลดพยายามเลี่ยงหวานมันเค็มอย่างที่เราคุยกันนะคะก็คือเดิน 3A เหมือน2เลยเนาะเหมือน2ก็คือทานได้ค่ะอย่าเครียดอย่ากังวลความเครียดความกังวลเนี่ยมันจะทำให้เราความดันขึ้นแล้วก็ทำให้เราไม่กล้ากินอาจจะเป็นโรคขาดสารอาหารได้ตามมานะคะใช่อย่างผักอย่างเงี้ยก็คือเลือกให้หลากหลายสีเข้มบ้างสีจืดสีขาวบ้างสลับกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีถ้าเราจะแบบสีขาวๆจืดๆจะมายึดติดแบบว่าผักกาดขาวอย่างเดียวบางคนก็กลายเป็นว่าโพแทสเซียมต่ำต้องมานั่งกินยาเป็นแบบนี้ก็มีหรือบางคนก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยก็คือจะไปฟักทองบรอกโคลีหรือจะไปสายอย่างนู้นเลยก็โพแทสเซียมก็พุ่งขึ้นอย่างเงี้ยได้ฉะนั้นทางสายกลางอย่างที่โรงพยาบาลบอกถูกต้องแล้วค่ะก็คือทานให้หลากหลายทานได้ทุกชนิดอะค่ะนะคะทานสลับไปสลับมาเนาะทานสลับไปสลับมาใช่ค่ะช่วงนี้นะคะคุณเสน่ห์น้อยเรือนงามอุ้ยเป็นเพื่อนกับสโหน่น้อยเรือนงามหรือเปล่าตื่นมาตาดวงเป็นไตเปล่าคะเป็นไหมคะพี่อ้อบอกยากกว้างเลยมันกว้างเลยค่ะเป็นไตไหมคะตอบ
ข้อมูลมันน้อยเนาะบางคนก็กิน บอก เค็ม ว่าต้องไปตรวจ ก็ ต้อ ตาง ไป บ ตร ว วจ ม ถึงจะรู้ ใช่ อืม ค่ะ ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะนะคะ แพ้อะไรตื่นมาก็ตาบวมได้ บ อะไร ว อ ม ย่างงี้เนาะ ใช่ค่ะ ก็ไปตรวจเลือดตรวจปัสสาวะนะคะ คือคำแนะนำ โอเคค่ะ ก็วันนี้สมควรแก่การเวลาหมอและทีมงานพี่อ้อและแพทย์จะลาไปแต่เพียงเท่านี้ถ้าใดจะฝากคำถามนะคะ ฝากไว้ที่ Line Official นะคะ @dr. หนิงนะคะ DOCTORING วันนี้เรา3คนจะลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดี สวั ค่ะ สดีค่ะ สวัสดีค่ะ